วิญญาณเด็กหญิงในชุดดำโผล่มาในห้องเรียนว่างเธอยืนเงียบๆมองผ่านหน้าต่างใครพบเธอในความมืดก็จะได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาเด็กนักเรียนที่เลิกเรียนตอนเย็นก็ต่างเคยได้ยินเสียงนั้นมีเพียงครูสมรที่มีข่าวลือว่าพลั้งมือฆ่าลูกตัวเองเพราะว่าเมาเท่านั้นที่ไม่ได้ยินแต่ทุกค่ำคืนเสียงนั้นกลับดังก้องในใจเหมือนความผิดที่ไม่มีวันจาง